ระวังและติดตามกันอย่างต่อเนื่องน่าจะเป็นพายุมังคุดครับที่อยู่บริเวณด้านตะวันออกของประเทศฟิลิปปินส์นะครับชื่ออาจจะดูน่ารับประทานแล้วก็น่ารักนะครับคุณผู้ชมแต่ว่าความรุนแรงนั้นไม่น่ารักตามไปด้วยเพราะว่าตอนนี้พายุมังคุดนะครับทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุไต้ฝุ่นระดับ3จากทั้งหมด5ระดับแล้วนะครับและก็มีแนวโน้มจะทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุไต้ฝุ่นระดับ4ในวันนี้ครับซึ่งข้อมูลจากศูนย์ร่วมการเตือนภัยไต้ฝุ่นของสหรัฐก็คาดการณ์นะครับว่าพายุนั้นจะเคลื่อนมาทางตะวันตกค่อนไปทางเหนือเล็กน้อยนะครับก็จะผ่านแถวหัวเกาะลูซอนของประเทศฟิลิปปินส์นะครับด้านกรมอุตุนิยมวิทยาของไทยก็คาดการณ์ว่าพายุลูกนี้น่าจะเคลื่อนเข้าปกคลุมบริเวณชายฝั่งด้านตะวันออกของประเทศจีนแล้วก็เกาะไหหลำรวมถึงเวียดนามตามลำดับนะครับก็จะทำให้พื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือของไทยที่อยู่ติดกับลาวแล้วก็ใกล้เวียดนามจะมีฝนเพิ่มขึ้นและมีฝนตกหนักบางแห่งได้ครับส่วนพายุดีเพรสชันนะครับที่อยู่แถวบริเวณของทะเลจีนใต้นะครับกรมอุตุนิยมวิทยาก็คาดการณ์ว่าน่าจะเคลื่อนเข้ามานะครับปกคลุมแถวเกาะไหหลำประเทศจีนนะครับในช่วงของวันที่13แล้วก็14กันยายนนี้สำหรับพายุลูกนี้ก็มีแนวโน้มว่าจะพัฒนาตัวนะครับเป็นพายุโซนร้อนได้ซึ่งถ้าหากเป็นพายุโซนร้อนจริงก็จะมีชื่อว่าบารีจัดนะครับแต่ว่าเนื่องจากต้องผ่านทั้งเกาะไหหลำแล้วก็แถวทางตอนใต้ของประเทศจีนทำให้พายุนั้นมีแนวโน้มจ่อนกำลังลงนะครับแล้วก็น่าจะสลายตัวแถวบริเวณของประเทศเวียดนามหรือว่าประเทศลาวนะครับแต่ก็ทำให้ในช่วงของวันที่13ถึง16กันยายนนี้นะครับบริเวณของประเทศไทยจะกลับมามีฝนเพิ่มขึ้นอีกครั้งนะครับสำหรับบริเวณของพื้นที่ภาคเหนือนะครับแล้วก็บริเวณของภาคตะวันออกคาดว่าจะมีฝนฟ้าคะนองเพิ่มขึ้นเป็น60%ถึง70%ของพื้นที่แต่สำหรับภาคอีสานนะครับก็จะมีฝนฟ้าคะนองเยอะหน่อยอยู่ที่60%ถึง80%ของพื้นที่และที่ภาคกลางรวมถึงภาคใต้ก็จะมีฝนฟ้าคะนองอยู่ที่40%ถึง60%ของพื้นที่แต่ที่สำคัญครับคุณผู้ชมทุกภาคของประเทศไทยจะมีฝนตกหนักบางแห่งได้ด้วยนะครับก็ขอให้ระวังเรื่องของน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากน้ำล้นตลิ่งแล้วก็ดินโคลนถล่มได้ด้วยนะครับในช่วง13ถึง16กันยายนนี้ครับสำหรับวันนี้